Flex Talk โดย Air Carrier Copper Ion กับโปรโมชั่นร้อนนี้ฟรี 4,000 มาม่าโอเคต้มยำกุ้งน้ำข้นเบอร์ดี้ยิ่งดื่มยิ่งชอบก็จัดเลย Head and Shoulders Super Cool ขจัดรังแคสูงถึง 100%และเชื่อว่านี่คือเวลาที่หลายๆคนชาว Flex ของเราเนี่ยรอคอยแล้วครับผม FJ Copter นะจ๊ะในช่วง Flex Talk ของเราช่องทาง On Air ครับคลื่น Flex 104.5 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน Flex Connect เนาะรวมถึงช่องทางออนไลน์ครับ Facebook YouTube Flex Connect ของเราด้วยใครยังไม่กดไลค์ Facebook นะครับกด Subscribe YouTube Flex Connect เนี่ยรีบเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ Flex Talk เท่านั้นแต่ยังมีคอนเทนต์แล้วก็กิจกรรมเนี่ยให้ได้ติดตามอีกมากมายแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ Flex Talk ของเราเนี่ยคือคักเป็นพิเศษแน่นอนใครเดินผ่านหน้าสตูต้องร้องว่า Shadow เพราะว่า Flex 104.5 ของเราครับมีศิลปินที่เรียกได้ว่าน่าจะถูกสเปคใครหลายๆคนแน่นอนไม่ว่าคุณจะชื่อสุดารัตน์พัชรีปริยาพรอนนงชนทิชาหรือสุภัตราน้องเขาทำไปได้ยังไง ผมพยายามอยู่เอาเป็นว่าแค่ชื่อเนี่ยที่ไล่มาเนี่ยคนก็น่าจะรู้แล้วว่านี่คือเพลงโซโล่เดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของเขาครับที่เล่นกับใจของทุกคนเลยแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับเขาเนาะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราตรงนี้ด้วยครับ Air Carrier Copper Ion กับโปรโมชั่นร้อนนี้ฟรี 4,000 คุ้มครับครบจบที่ Carrier Copper Ion ใหม่มาม่าโอเคต้มยำกุ้งน้ำข้นครับรสนี้ที่อิงรอเบอร์ดี้ยิ่งดื่มยิ่งชอบก็จัดเลยแล้วก็ใหม่ครับ Head and Shoulders Super Cool ขจัดรังแคสูงถึง 100% เย็นขึ้น 2 เท่าตอนนี้ไม่รอช้าเนาะเพราะว่าศิลปินของเราเนี่ยอยู่ในสตูดิโอกับเราแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับฮงชีสวัสดีครับโอ้โหออร่าจับมาตั้งแต่เดินเข้ามาที่ Flex ของเราเลยขอบคุณที่เห็นออร่าผมเพราะผมยังไม่เห็นออร่าตัวเองตอนนี้เฮ้ยคุณนี่ถูกสเปคใครหลายๆคนแน่นอนนี่เป็นการมาครั้งที่เท่าไหร่และของฮงมีหลายครั้งคิดว่า5โดยประมาณใช่ไหมคิดว่า5ใช่คิดว่า5แฟนๆเนี่ยน่าจะรู้ดีแน่นอนใครรู้ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะฮะว่าแฟกเช็คให้ผมด้วยผมไม่รู้ ขอแฟกเช็คหน่อยนะฮะแต่ว่านี่คือการมาครั้งแรกในนามฮงชิใช่เป็นครั้งแรกที่เจอพี่คอปเตอร์เหมือนกันใช่แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่ที่เจอฮงต้องเรียกว่าฮงชินะในวันนี้เนี่ยเจอเรียกเขาเมื่อกี้ผมคุยกับทีมงานแล้วเขาบอกว่าถ้าเรียกฮงเดียววันนี้ไม่หันครับผมฮงพิเชษพงศ์คือสำหรับผมใครก็ไม่รู้ไม่รู้เลยก็เลยเป็นฮงชิแทนเป็นฮงชิเดี๋ยววันนี้จะถามเรียกฮงก็ได้เรียกฮงเฉยๆก็ได้เรียกฮงเฉยๆก็ได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตอาจจะเรียกฮงบ้างฮงชิบ้างได้เลยครับแต่สถานการณ์กันไปเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยแน่นอนว่าคนติดปากฮงไหลแคนครับผมวันนี้มาในฐานะของฮงชิครับกับซิงเกิลโซโล่เดี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้แนะนำตัวกับกล้องเลยแล้วก็แบบขอแบบกึ่งได้เลยครับได้เลยครับสวัสดีครับฮงชินะครับจากวงไรแคนก็ผมเพิ่งมีเพลงใหม่ชื่อ To Spec Let's Go ก็คนหลังกล้องฝากไปดูด้วยนะครับคนหน้ากล้องรอคนหลังกล้องมาเต้นหน้ากล้องอยู่นะครับคนหลังกล้องรอคนหน้ากล้องเอาใหม่สิเมื่อกี้อะไรนะคนหน้ากล้องรอคนหลังกล้องมาเต้นหน้ากล้องคนหน้ากล้องคือฮงชินะครับรอคนหลังกล้องทุกคนชาว Flex แล้วก็ Like You ทุกคนเนี่ยมาเต้นหน้ากล้องอยู่ใช่ก็คือแบบอัดคลิปอะไรก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ครับก็เล่น challenge อะไรอย่างงี้เนาะใช่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็เล่นกันอะไรอย่างงี้ไม่ก็จริงๆไม่ต้องเต้นก็ได้อะไรก็ได้หรือถ่ายผมชอบส่วนตัวคือชอบดูอีดิทใช่ไม่ว่าจะเป็นตัวเองคนอื่นอะไรที่หรือว่าแบบการ์ตูนอะไรเงี้ยชอบดูอีดิทแล้วถ้าใชเพลงผมมันก็เท่ดีกันเฮ้ยงั้นถ้าสมมุติว่าพี่แบบถ่ายหน้าตัวเองแล้วใช้เพลงของฮงชิเนี่ยแบบถูกสเปคแล้วพี่ก็แบบแอคกึ่งอย่างงี้ได้ป่ะได้เลยครับได้หมดเลยโอเคแล้วเดี๋ยวพี่จะแท็กฮงไว้นะได้เลยครับเดี๋ยวผมเป็นรีโพสต์อย่าเลยพี่จะเขินเอาเปล่าพูดถึงชื่อฮงชินี่ได้ข่าวคือมีวงในเล่าให้พี่ฟังบอกว่าลึกแค่ไหนพี่ลึกประมาณนึงจริงๆเนี่ยติดต่อหาพี่แกงส้มตอนนี้ได้เลยพี่โทรไปสายตรงว่าไงต่อว่าต่อแล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ยถึงขั้นไปขอว่าต้องเป็นชื่อฮงชิกับพี่แกงเลยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคือเหมือนผมตอนแรกไปดูในพวก artist name ของเพื่อนๆที่เคยปล่อยแบบเพลงเดี่ยวหรือเพลงแบบเพลง OST อย่างเงี้ยเขาก็จะชื่อแบบชื่อจริงนามสกุลเนาะวิลเลียมจักรพัฒน์นึกออกตุ้ยชัยธรผมแบบตายแล้วถ้าผมชื่อฮงพิเชษพงษ์ทำไมเนี่ยก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่เข้ากับการเป็นแรปเปอร์เท่าไหร่มันจะต้องมีแบบ
AKA หรือว่ามีอะไรให้มันแบบให้แบบ2 พยางค์พอให้คนจำได้ก็เลยเป็นแบบขอพี่แกงขอเถอะขอฮงชิไม่งั้นผมไม่ปล่อยเพลงนี้ละก็คือยืนยันเลยว่าถ้าไม่ได้ชื่อฮงชิผมไม่ปล่อยเพลงนี้ใช่สุดยอดว่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ได้มาเป็น AKA หรือว่า stage name ว่าฮงชิแล้วก็กับเพลงถูกสเปค Let's Go ในวันนี้นะฮะแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตามแต่นะครับก็สามารถมาให้กำลังใจฮงชิได้ผ่านแฮชแท็กของเราด้วยในวันนี้นะครับกับแฮชแท็ก flex1045x hongshi underscore let's go นะฮะวันนี้เดินสายมาทั้งวันเลยเหนื่อยไหมไม่ฮะแต่ก็เหงาๆนิดนึงปกติไปเป็นวงใช่แล้วก็รู้สึกว่ารับผิดชอบเยอะรู้สึกโตเป็นผู้ใหญ่เลยพูดเยอะมากเลยใช่ครับปกติจะแบบมีเวลาให้คุณคิดเล็กน้อยวันนี้ก็ต้องเอาตัวรอดบ้างในบางเวลาที่คิดอะไรไม่ออกใช่ไม่เป็นไรวันนี้ขอให้ที่ Flex ของเราเนี่ยเป็นที่พักพิงใจแล้วกันเราคุยแบบชิลๆสบายใจอยู่แล้วสบายใจผมอยากรู้ไอ้ที่ผ่านมาฝั่งนู้นเนี่ยเขาถามอะไรคุณบ้างผมจะได้แบบเฮ้ยช่างมันเลยข่าวเป็นอริพี่ เราไม่กล่าวถึงครับผมวันนี้เนี่ยก็เดินสายมาทั้งวันแล้วก็ด้วยความที่อย่างที่ฮงบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกเหงานิดนึงเพราะว่าเป็นการเดินสายโซโล่ครั้งแรกรวมถึงที่นี่เนี่ยเป็นที่สุดท้ายด้วยถูกต้องไหมรู้สึกยังไงบ้างพอต้องมาเดินสายคนเดียวจริงๆแต่ก็เอาจริงรู้สึกว่าเห็นพวกพี่ๆศิลปินเดี่ยวบางคนที่เดินสายก็เพิ่งเริ่มเข้าใจเขาเพราะว่าเราก็เป็นบอยแบนด์เนาะนึกออกป่ะบอยแบนด์แล้วจะมีแบบตัวแบบว่าในวันที่เราอาจจะยังในวันที่เราแบบว่าแบบไม่คมยังมีคนที่คอยแบบเหล่าให้เราคมได้แต่คือพออยู่คนเดียวปุ๊บเราต้องคมด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ฮะแต่แค่นี้ฮงชีก็คมบาดใจมากๆแล้วนะเนี่ยชอบมากเลยชอบมากแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะที่เพิ่งได้สัมผัสเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมใช่ครับโอ้ยเดี๋ยวอีกเชื่อเลยว่าเดี๋ยวมีเส้นทางอีกยาวไกลที่ฮงเนี่ยจะต้องได้สัมผัสด้วยตัวเองโอเคครับแต่ว่าพี่รอโซโล่ที่2ของฮงแล้วนะน่าจะแต่ตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากให้อีก4คนแบบลองเดินสายอย่างนี้ดูบ้างหรือแบบลองถ่าย MV คนเดียวบ้างอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันอะไรอย่างนี้อันนี้คือแบบรอแบบว่ารอซ้ำเติมหรือรออะไรอยู่หรือเปล่ารอซ้ำเติมดีกว่า ไม่แต่แบบผมรู้สึกว่าพอผมเป็นคนแรกแล้วผมแบบว่าเหมือนผมเป็นคนที่คิดว่าเพื่อนอาจจะคิดว่ามันไม่รอดที่สุดเวลาแบบไปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแบบว่าอาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยเก่งหรืออะไรเงี้ยแต่พอมันต้องทำจริงๆมันก็ต้องอัดแอปอะไรเงี้ยก็อยากรู้ว่าคนอื่นแบบเวลาไปคนเดียวจะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอติดตามได้เลยพอพูดถึงการมีโซโล่เพราะว่าจำได้ว่าจริงๆแล้วไลแคนกำลังจะมีอัลบั้มที่2ที่ชื่อว่า Reflection ถูกต้องไหมซึ่งโซโล่เนี่ยก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยมันมีที่มาที่ไปยังไงว่าทำไมฮงกลายมาเป็นคนแรกที่ได้ปล่อยโซโล่นี้ขึ้นมาพี่อยากได้จริงจังหรือตลกเอาตลกก่อนตลกคือจริงๆตุ้ยมันต้องเป็นคนแรกแต่เหมือนเพลงที่มันมาเป็นเดโมแรกยังไม่ชอบพี่แกงก็เลยโอเคตุ้ยไปคิดมาใหม่กลายว่าฮงคัมอนมาเลยพี่แกงส้มนะฮงคัมอนฮงคัมอนเข้าสตูดิโอมาเองจะเป็นคนแรกแค่นี้เลยใช่แค่นี้เลยแล้วถ้าจริงจังจริงจังก็อาจจะแบบว่าเพราะว่าเพลงที่แบบที่เป็นเดโมผมมันเข้ากับช่วงที่กำลังจะปล่อยในช่วงสงกรานต์อะไรอย่างนี้เฮ้ยอันนี้ยอมรับอย่างหนึ่งนะในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณได้สร้างตำนานด้วยจริงเหรอครับผมทำอะไรไปบ้างนะผมคุณไปโชว์โซโล่เดี่ยวเพลงนี้ไงเห็นว่าคนนี่ร้องได้กันแบบโอ้โหแทบจะไม่ต้องร้องกันเองเลยดีใจมากใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ผมให้คนอื่นเลยผมยอมรับตามตรงว่าเพลงคุณมันเวิร์กมากเพราะว่าผมฟังรอบเดียวมีคนเปิดให้ผมฟังบอกว่าเฮ้ยชอบเพลงนี้มากผมก็เฮ้ยเพลงอะไรไหนบอกว่าเป็นของแบบน้องทีป๊อปคนนึงชอบมากๆเลยจากวงไลแคนผมก็เฮ้ยเปิดให้ฟังหน่อยเขาก็เปิดให้ผมฟังแล้วผมแบบเชื่อแม่งแบบฟังรอบเดียวคือแบบผมอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยแบบถูกสเปคShadow คือร้องได้อยู่คำเดียวนะแต่ว่าร้องทั้งวันแบบ Shadow ทั้งวันคือมันแบบเอียร์วอร์มหน่อยมันเอียร์วอร์มจริงๆมันติดหูมากๆเลยอยากรู้ว่าพอมาทำเพลงโซโล่ที่มีตัวเองคนเดียวจริงๆอยากรู้ว่าในมุมของฮงความยากระหว่างตอนที่ทำเป็นแบบไลแคนกับฮงชิมันแตกต่างกันยังไงบ้างเพราะว่าตอนที่เป็นไลแคนทุกอย่างมันแบบมันวางมาให้รอเราแบบรอเราเข้าไปใส่ตัวเองอะไรเงี้ยฮะใช่แบบว่าคือ
ถึงเราจะมีโอกาสได้แบบว่าเข้าไปร่วมบ้างแต่มันก็อยู่ในวงกลมของคำว่าเป็นวงอะไรเงี้ยเราต้องแบบบาลานซ์ทุกอย่างใช่แต่พอเดี่ยวเนี่ยความยากผมว่าความยากของผมหนึ่งเลยคือแบบผมเป็นแรปเปอร์ในวงอะไรเงี้ยแล้วแบบทุกคนในวงการฮิปฮอปเขาแต่งเพลงกันเองจะแบบไปแบบขอให้ใครเป็นโปรดิวเซอร์ก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะแบบว่าบางทีเขาอาจจะเป็นเพลงเขาแต่แค่เป็นเสียงผมอะไรเงี้ยมันอาจจะก็เลยบอกพี่แกงว่าอาจจะต้องลองแต่งเองพี่แกงอะไรเงี้ยก็เลยลองทำดูแล้วก็ได้เข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นรู้สึกว่าบางทีเราบีบเขาเจาะจงเกินไปก็คิดไม่ออกอาจจะต้องแบบเป็นอะไรกว้างๆให้เรารู้สึกว่าโอเคเราแบบว่าสามารถ relate ได้คนอื่นก็ relate ได้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็ process ต่างๆที่พวกพี่ๆศิลปินเดี่ยวต้องเจออะไรเงี้ยผมก็เจอมารู้สึกว่ามันก็หนักหนาเหมือนกันแล้วก็แบบก็เหงาเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าสนุกไหมสนุกครับสนุกผมสนุกอยู่แล้วที่แบบได้ทำอะไรใหม่ๆได้แบบได้ลองทำอะไรที่แบบตัวเองคิดว่าไม่เคยจะทำมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งนี่น่าจะเป็นที่มาของการที่มีชื่อของฮงเนี่ยอยู่ในเครดิตเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ lyrics ถูกไหมมีส่วนของ produce compose เล็กๆน้อยๆด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมก็เลยเห็นคอมเมนต์ไปส่องคอมเมนต์มาเขาบอกว่านี่คือเพลงที่เป็นตัวตนของฮงมากๆเลยเป็นตัวเองที่สุดอยากให้ฮงเนี่ยช่วยขยายความหน่อยว่าความเป็นตัวเองที่หลายๆคนเขาพูดถึงเนี่ยว่าเพลงนี้เนี่ยมันฮงมากๆเลยมันฮงยังไงเอาจริงผมรู้สึกว่ามันเริ่มประมาณคอนเสิร์ตแรกแล้วกันคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตUnleashแรกผมรู้สึกคือผมอ่ะก็ไปแบบแอบสอดแนมดูว่าอีก4คนเนี่ยมันทำโซโล่อะไรแล้วเหมือนผมพยายามณตอนนั้นนะผมพยายามจะเวทตัวเองให้อยู่ตรงกลางแล้วแบบเป็น transition ที่แบบว่ารู้สึกว่าคนดูโชว์ที่แบบลึกแล้วค่อยๆ transition ไปแบบโชว์ที่มัน high energy ของแบบเลโก้หรือวิลเลียมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าผมอ่ะต้องอยู่ตรงนั้นตรงกลางให้ได้แต่โอเคอันนี้อาจจะเนิร์ดอีโมจิหน่อยไม่เป็นไรเนิร์ดอีโมจิมาเลยแต่ว่าเหมือนช่วงนั้นอ่ะสีของโชว์แต่ละคนอ่ะมันจะเป็นสีคึมๆไม่แดงเลยก็มืดม่วงดำอะไรเงี้ยตรงกลางมันเลยต้องเป็นสีที่แบบโดดออกมาหน่อยของผมมันเลยออกชมพูฟ้าเลยแบบมันเลยแบบเป็นรถที่แบบว่าเหมือนตัดเลี่ยนอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ตัดเลี่ยนของแบบทั้ง4คนอะไรอย่างงี้มันก็เลยจะกลายเป็นแบบแรปเปอร์ขี้เล่นตอนนั้นใช่แล้วพอมาเรื่อยๆมันผมเริ่มซึมซับในสิ่งที่ผมแบบทำเรื่อยๆทำนะตรงนั้นแล้วมันเริ่มเกิดเป็นตัวตนพัฒนาขึ้นมาใช่แล้วคือก็ดีใจมากที่แบบว่าอินกับการเป็นแรปเปอร์มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันในวันจากวันแรกที่แบบเรารู้สึกว่าเราจะทำมันได้หรือเปล่าหรือว่าการถูกวางโพสิชันมาแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากที่อินกับมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อยๆศึกษามันมากขึ้นเรื่อยๆจนแบบพอมาถึงวันที่พี่แกบอกว่าโอเคจะมีโซโล่เดี่ยวจะทำอะไรเราก็สามารถบีฟเขาได้ตรงๆว่าเรามีออปชันประมาณนี้เราอยากทำประมาณนี้พี่แกงคิดว่าอันไหนเหมาะกับผมหรือว่าคิดว่าอันไหนคือแบบช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการแบบทำเพลงมันเรื่องของ timing ทุกอย่างมันคือแบรนด์ image และทุกอย่างที่แบบว่าเราสั่งสมมาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเพื่อมาเป็นแบบโซโล่เดี่ยวครั้งนี้ก็คือแบบคนก็ต้องรู้ว่าโอเคเพลงนี้ฮงทำอะไรเงี้ยฮะโอ้ใช่ไหมฮงเป็นคนที่มีแผนการในหัวหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยดูมากกว่าคนที่อายุ22เนี่ยจะวางแผนได้จริงเหรอฮะคือมันน่า respect มากเลยพี่ชื่นชมในจุดนี้มากเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือเวลาอีกไม่นานก่อนที่เราจะตัดเข้าสู่ชั่วโมงออนไลน์ของเราเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ฟังเวอร์ชันสดๆในสตูดิโอเนี้ยก่อนที่เราจะไปที่ Flex Connect กันฮะฮงจัดมาเลยร้องเลยฮะเอาเลยถูกสเปค Shadow หน้าผมองค์เอลเทียงโกถูกสเปค Let's go เดินผ่านใครเห็นก็ร้องโฮ Let's go ถูกสเปค Shadow รางวัลให้เธอละ7 โลถูกสเปค Let's go เดินผ่านใครเห็นก็ร้องโว Let's go โอ้โหใช่ครับโคตรเท่นะฮะและนี่คือเพลงถูกสเปค Let's go นะฮะสำหรับใครที่ฟังอยู่ทางวิทยุของเรา Flex 104.5 นะครับอยากฟังเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมขอเข้ามาได้ด้วยผ่านทางแอปพลิเคชันของเราเนาะ Flex Connect นะจ๊ะฮงฝากผลงานอีกสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะจากลากับช่องทางวิทยุกันครับผมก็ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะฮงชิจาก
วงไรแคนนะครับก็เพลง Tuk Spec Let's Go นะครับสามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับหรือสามารถขอเข้ามาที่ Flex นะครับขอบคุณมากบอกเลยว่าเขาเปิดให้คุณอย่างแน่นอนอันนี้เริ่มกดดัน FJ แล้วนะเขาเปิดให้คุณอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นขอกันเข้ามาเดี๋ยว FJ Copter เปิดให้แน่นอนจ้ะตอนนี้ต้องขอลาผู้ฟังทางวิทยุนะครับ Flex 104.5 ไปก่อนเดี๋ยวเราไปคุยต่อครับที่ช่องทางออนไลน์นะครับ Facebook YouTube Flex Connect นะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นเจอกันครับและตอนนี้ครับเรากลับมาพูดคุยกันกับฮงชีครับทางช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube นะครับ Flex Connect ย้ำอีกครั้งว่าถ้าใครมีโมเมนต์อะไรชอบประโยคไหนที่ฮงชีของเราเนี่ยถ่ายทอดออกมาติดแฮชแท็กให้เราด้วยครับ Flex 1045 x ฮงชี underscore let's go นะฮะมันมีคำถามหนึ่งที่พี่ไปอ่านเจอมาครับผมหลายๆคนเขาเม้นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฮงเคยเหมือนกับเป็นคนที่พูดว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ครับถูกต้องไหมเอาจริงคือฮงที่นั่งอยู่ตรงนี้กับฮงบนเวทีมันคนละฮงกันมันคนละฮงกันใช่ฮงบนเวทีถ้าแบบถึงเวลาที่มันต้องโชว์มันก็ต้องโชว์ฮะนึกออกไหมฮะแต่ว่าถามว่ามั่นใจไหมก็ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เรียกว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปว่าแบบว่าตัวเองต้องอยู่ยังไงในสังคมอะไรเงี้ยฮะใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าหลักฐานเป็นเขาเรียกว่าบัตรไปรษณียกาศอะไรสักอย่างที่แบบทำให้ฮงสามารถพูดอะไรออกไป ประกาศนียบัตรขอโทษผู้ฟังทุกคนครับเป็นประกาศนียบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งให้ฮงเนี่ยมั่นใจได้เต็มที่มากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพลงถูกสเปคทะลุ1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นแบบคนแรกที่ปล่อยเหมือนมันเป็นคนเปิดตลาดให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติก็จะปล่อยเพลงวงมาตลอดก็เลยคิดว่าแบบตายแล้วมันคนจะเก็ตไหมเป็นคนแรกอะไรเงี้ยถ้าเราทำไม่ดีแบบว่าที่เหลืออาจจะไม่แบบทุกอย่างกราฟมันอาจจะลงตามอะไรเงี้ยก็กดดันเล็กน้อยแต่ก็ดีใจมากเลยที่ทุกคนแบบชอบแล้วก็เหมือนแบบกระแสก็ดีพอสมควรครับผมปลดล็อกเลยแบบพอแบบ1 ล้านวิวอะไรเงี้ยก็โล่งใจครับจริงๆโล่งใจตั้งแต่แบบช่วงแรกๆแล้วที่แบบว่าแบบวิวมันก็ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือแบบว่าคนเริ่มมาเล่นแผ่นเสียงเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะคือเอาจริงๆเป็นเพลง1เพลงที่ถูกใจหลายๆคนแน่นอนคือช่วงสงกรานต์ยอมรับตามตรงว่าได้ฟังบ่อยมากเพราะอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าไอ้นี่พี่ไม่ได้อยากจะแบบว่าไอ้นี่นะแต่ว่าพี่โหลดลงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของพี่จริงๆขอบคุณครับคือพี่ขับไปเที่ยวพี่ไปขับไปเที่ยวแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบคือการขับไปต่างจังหวัดในระยะทางที่มันไกลๆเนี่ยมันอาจจะง่วงนอนพี่ต้องหาเพลงอะไรสักอย่างที่มันเล้าแล้วเพลงของฮงชีช่วยชีวิตพี่มากเลยโอ้ยขอบคุณดีใจมากเลยครับเพราะว่าพี่รอแค่คำว่าเชดโดคำเดียวโอเคเพลงถูกสเปค Let's Go เนี่ยจะถูกสเปคเชดโดตลอดเลยขอโทษผู้ฟังทุกคนด้วยนะฮะมันติดปากถูกสเปค Let's Go เนี่ยถูกไปโชว์มาแล้วในช่วงสงกรานต์อย่างที่พี่พูดไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันแบบสร้างตำนานมากเลยคือเวทีนั้นพี่เห็นคลิปแฟนแคมเขียนคลิปแบบว่าที่แบบเขาถ่ายเป็นบรรยากาศของแฟนคลับที่ร้องตามโหแบบพี่เห็นแล้วสุดยอดทุกคนแม่งร้องได้เลยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างก็จริงๆก็ดีใจมากเลยเพราะรู้สึกว่าเอลิเมนต์เสน่ห์ของการเป็นแรปและการก็คือการที่คนมีอินเทอร์แอคชั่นกับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าการร้องมันแบบถ้าร้องแบบวิลเลียมอย่างเงี้ยคนอ้าปากค้างก็ถือว่า success แล้วถูกต้องนึกออกไหมหรือแบบตู้อย่างเงี้ยคนแบบคนอึ้งกิมกี่เหรออึ้งกิมกี่ก็ถือว่า success มากนึกออกว่าแบบเลโก้หรือนัดที่เต้นอะไรเงี้ยคนกรี๊ดคนการ์ดในความแบบการเต้นอะไรเงี้ยมันก็ success แล้วแต่ผมรู้สึกว่าการแรปรู้สึกว่าถ้า success เลยคือการที่คนมันโยกตามใช่คนมันโยกตามหรือคนมันร้องตามอะไรเงี้ย enjoy ไปกับเราเมื่อกี้คุณเมนชั่นถึงสมาชิกในวงเดี๋ยวผมมีโจทย์ให้คุณด้วยได้ผมเห็นแล้วนะครับนั่นแหละรู้สึกว่าการเป็นแรปเปอร์คือการมีอินเตอร์แอคชั่นกับคนดูแล้วคนดูเอนจอยไปกับเราก็จริงๆพยายามทำมาตั้งแต่คอนแรกแต่เหมือนตอนนั้นยังไม่ได้เก่งอะไรมากแล้วค่อยๆ explore ไปเรื่อยๆค่อยมาดีขึ้นตอนคอน2แล้วแบบตอนก็ดีขึ้นเรื่อยๆตอนแบบตั้งแต่ตอนทัวร์ช่วงนี้ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราเข้าใจมันมากขึ้นเราเข้าใจคนดูมากขึ้นแล้วเราคราวคอนโทรลได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยคือฮงเป็นคนหนึ่งที่เมื่อกี้เรานั่งคุยกันอยู่ประมาณ10 นาที15 นาทีตรงเนี้ย
พี่สัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าฮงเป็นคนที่เป็นคนคอยสังเกตโปรเกรสตัวเองตลอดเวลา และอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะผู้ฟังทุกคนมันเป็นสิ่งที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่งเนี่ยมันจะเห็นจุดจริงๆว่าเราควรจะพัฒนาตรงไหนแล้วคนที่เป็นคนดูเองเนี่ยเป็นผู้ฟังทุกคนเนี่ยเขาอ่ะก็จะได้เห็นโปรเกรสแล้วก็รู้สึกเหมือนกับเติบโตตามเราไปซึ่งอันนี้เนี่ยเฮ้ยมันไม่ค่อยได้เห็นนะว่าแบบมีหลายๆคนที่เห็นโปรเกรสตรงนี้จริงๆอันนี้พี่ชื่นชมมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักฮงมากขึ้นครับผมผ่านเพลงถูกสเปคนี่แหละเราก็จะคัดท่อนมาแล้วเดี๋ยวจะให้ฮงอธิบายว่าเฮ้ยถ้าพี่ร้องท่อนนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนในมุมของฮงครับผมเริ่มจากท่อนฮุกเลยแล้วกันพี่จะพยายามร้องเป็นแบบแรปถูกสเปคเชโดหน้าผมองค์เอลจะอย่างโกแล้วคนที่ถูกสเปคของฮงเป็นยังไงหมายถึงแบบด้านไหนไม่รู้ว่าแบบสเปคของฮงด้านไหนก็ได้พี่ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงถ้าแบบในเชิงเพลงนี้แล้วกันก็คือคนที่แบบเหมือนจริงก็ประมาณ Love at First Sight ที่แบบว่าเจอเธอโอ๊ยตรงสเปคมากแล้วแบบก็นึกออกป่ะเวลาเราเจอกันครั้งแรกก็จะดูภายนอกก่อนอะไรเงี้ยใช่หน้าผมองค์เอลเชียงโกนั้นก็คือไอการที่เรามองไปปุ๊บโอเคทุกอย่างที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยผ่านแล้วมันก็คือแบบเหมือนเป็นประตูด่านถัดไปแล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยนำมาสู่อีกท่อนหนึ่งประโยคถัดไปผมจะพยายามแรปให้ได้เหมือนกันได้ครับ คุณจะเชื่ออะไรคงไม่สำคัญแค่ลองเปิดใจคุยกันขอแค่3 วันเฮ้ยผมทำถูกปะถูกแต่มันลงจังหวะเมื่อกี้ลงจังหวะแต่พี่อาจจะร้องผิดถูกต้องไหมใช่นิดแต่มันลงจังหวะถือว่าผ่านแล้วกันเป็นแรปเปอร์คือแค่ลงจังหวะแล้วแบบถึงเราจะผิดเรามั่นไว้ก่อนโอเคแต่เมื่อกี้ผมมั่นใจมากเลยแล้วถ้ามีเวลา3 วันคงจะทำยังไงให้คนนั้นเปิดใจวันแรกอาจจะต้องแบบ small talk เล็กน้อย small talk ถูกต้องแบบว่า reply story วัน2อาจจะคุยกุ๊กกิ๊กมากขึ้นแล้วก็ชวนไปกินข้าววัน3เข้าไปกินข้าววัน3ไปกินข้าวใช่โอ้วัน3นี่ชวนไปกินข้าวได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันเร็วมากแต่ว่าแบบนึกออกป่ะเคลมไว้3 วันทำได้ไปได้อีกเรื่องนึงแต่ว่าเราเท่ไว้ก่อนแล้วตอนนั้นเราบอกเท่ไว้ก่อนขอ3 วันถูกต้อง วันแรก small talk ใช่วันที่2ยังไงนะวันแรกคุยดูเชิงแล้ววันที่3กินข้าวใช่โอ้โหจริงๆนะถ้า3 วันได้จริงๆนี่พี่จะรู้สึกว่าพี่เท่มากเลยแต่เหมือนแบบเหมือนเท่านั้นประมาณแบบมันเคยจะเป็นเวอร์ส1แต่มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ก็เลยมีชื่อมาก่อนเพราะว่ามันพูดว่าแบบคนที่ชื่ออะไรก็คงไม่สำคัญใช่แล้วถ้าสมมติจะชวนเขาเนี่ยคนที่ถูกสเปคไปกินข้าวคงจะชวนยังไง โอ้ยผมว่าแค่ยิ้มแค่นี้คนก็ไปแล้วแหละเนี่ยตายแล้วกินข้าวอ่ะโอ้ยากอ่ะแต่แบบว่าแบบหิวเปล่ามีร้านเด็ดพระนครด้วยถูกต้องร้านเด็ดพระนครทำไมมันไม่ใช่มันอารมณ์แบบเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมพูดบ่อยกันร้านเด็ดพระนครเพราะแบบสมัยนั้นเรียนสวนกุหลาบใช่ไปกินเปล่าอะไรอย่างงี้ไปกินเปล่าร้านเด็ดพระนครนะฮะก็ถ้าสมมุติว่าใครนะฮะถูกฮงชวนไปร้านเด็ดพระนครนะครับผมก็แปลว่าอันนี้คุณเข้าข่าย3 วันของฮงแล้วนะฮะครับผมจะมีท่อนหนึ่งที่คนสนใจมากๆผมก็สนใจมากแต่ผมอยากรู้มากว่ามันได้ไอเดียมาจากไหนไอการที่แบบเอาชื่อหลายๆคนเนี่ยมาทำเป็นท่อนเวิร์สนึงเลยอ่ะมันคือ1 เวิร์สเต็มๆเลยถูกต้องไหมใช่ครับมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วไปเอาชื่อพวกนั้นมาจากไหนบ้างเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือไอ้จริงๆท่อนเวิร์ส2เนี่ยตอนแรกเป็นท่อนวางไว้ท่อน1แต่มันไม่ make sense เลยแบบเอาวางไว้เวิร์ส2ก่อนแล้วแบบจะทำอะไรกับเวิร์ส1ดีแล้วเหมือนก็มีเหมือนพี่แกงหรือใครสักคนเนี่ยบอกว่าลองเขียนชื่อใครสักคนมั่วๆเลยไหมอะไรลองเขียนมั่วๆเลยผมก็แบบเหรอทั้ง8หรือกี่บาร์นี่ไม่รู้เหรอไอฮงเอาเลยผมแบกไอเดียนั้นพร้อมกับความหวังเล็กๆไปอเมริกาไปที่อเมริกาเลยอันนั้นคือตอนที่เราไปทัวร์อยู่ถูกต้องแล้วก็นั่งเขียนอยู่ บนเครื่องบินแบบโอ้ตายแล้วทำอะไรดีอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนแบบว่า
ก็แบบเสิร์ชในเว็บบ้างอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วก็เหมือนลองเขียนมาเป็นเดโมให้พี่แกงอะไรบอกว่า ครับ มันเวิร์กไหมแล้วก็มานั่งอีดิทกันแบบว่า อ่า เอาชื่อคนอื่น ชื่อคนนี้ดูไม่เหมาะเอาออกดีกว่าเอาชื่อคนนี้มาง่ายกว่า เพราะว่ามี อไงี้ย เรื่องของแบบภาษาสูงต่ำเสียงกลางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้มันแบบดูคล้องจอง คำคล้องใช่ฮะใช่ อืม ก็เลยออกมาเป็นประมาณนั้น เออ แล้วเป็นท่อนที่ผมเอาจริงไม่มั่นใจที่สุดเลย เออ รู้สึกว่ามันไม่มี reference แต่ว่าตอนนี้คือสามารถท่องได้แล้วถูกต้องไหมแบบ ใช่ครับท่อง 100% ได้ accurate เลยคือขึ้นเวทีไหนเนี่ยไม่มีผิดพลาดแน่นอน ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมมีชาเลนจ์ให้คุณ ครับผม ครับผม ไอชื่อพวกนั้นอะมันอาจจะง่ายไปสำหรับพงแล้ว ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ครับ ผมขอโจทย์นี้เลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเปลี่ยนชื่อ ครับผม ชื่อเหล่านั้นเนี่ยให้กลายเป็นชื่อศิลปินใน Riser ครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวขอฟังเวอร์ชันออริจินอลก่อนมันเป็นยังไงบ้างนะฮง มันเป็นถึงคุณจะชื่อสุกัญญานิชายาดาชลิสาหรือปวีนาพัชราภากัลยานิสาปรายาชุติมาหรือดาราภา คุณสุดารัตน์พัชรีปิยพรอนงชุติชาหรือสุภัตรา ผมจะดูแลทุกปีคุกคลีตั้งแต่มกราไปยันธันวา อันนี้คือออริจินอลนะ ผู้ฟังทุกคนจำไว้ดีๆ เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมันจะกลายเป็นเวอร์ชันที่เอาชื่อศิลปินของ Riser Music เนี่ยมารวมกัน ผมเห็นนะครับต้นทวิตที่ใครไปบอกอะไรอย่างนั้นไว้ มันมีต้นทวิตนิดหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ โอ้ยถ้าเอาเพลงคงมาใส่ชื่อศิลปินทุกคนใน GMMTV จะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงดีล่ะ ลองดูนะครับพี่ ลองดู ไเย ลองดู พี่ถ้ามันไม่เวิร์กก็ ไม่เวิร์กไม่เป็นไร อย่าทำ แต่ว่า เลยนะครับ ถือว่าได้ลองแล้ว ครับผม ลองดู มา ตายแล้ว คุณจะชื่อนัทพิชพงษ์เชยธรจักรพัฒน์หรือพีพงษ์เมธาวินพีรวัตรกรพัฒน์นรวิทย์นัทวัฒน์หรือธนพลภาษาไทย เป็นเพื่อนรักของผมจริงๆ อันนี้มันไม่ลงเลยผมเลยคุณภูวินนราวิทย์คุณภูวินนราวิทย์อาเชนธนบูรณ์หรือพงศพักดิ์ตินสิทธิ์สุวิจักรพีรการโอชิริทศรหรือพัทราพัฒน์ คุณณปพัฒน์ศิลปินณนิชาของขวัญชมพูพันทิพย์หรือชาลิสา ผมจะดูแลทุกปีคุกคีตั้งแต่มกราไปยันธันวา ผมขอโทษคุณผู้ฟังนะครับ ที่รังแกฮงชีตรงนี้ไม่ได้ เป็นครั้งแรก ตั้ใจจ ที่ผมเห็นชื่อจริงของแบบคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในวงตัวเอง แล้วตอนที่เวลาเราพูดชื่อจริงเพื่อนๆเนี่ยหน้าลอยมาเลยปะ โอ้ลอยมาเลยครับ ลอยมาเลยครับ แต่ว่าก็จริงก็ถ้าไปเวิร์กหน่อยอาจจะได้อยู่มั้ง ไปเวิร์กหน่อยอาจจะได้อยู่ใช่ไหม แต่ว่า เวิร์กอีกรอบไหม อาจจะไม่ครบ อาจจะไม่ครบใช่อาจจะไม่ครบแต่ว่าแบบ อาจจะได้อยู่มั้ง เอาอย่างงี้ดีกว่าใครอยากเห็นฮงชีทำเวอร์ชันนี้จริงๆเนี่ยฝากติดแฮชแท็กให้เราด้วยครับ flex 1045นะ ได้แล้วครับ x ฮงชี underscore let's go ครับผม จริงๆแอบอยากเห็นเหมือนกันนะถ้าเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นในเวอร์ชันที่เข้าบีทแล้วจะเป็นยังไง อย่าลองไปทำดูครับอย่าตั้งโกที่เป็นไปไม่ได้ ให้ทุกคนแบบทำตามไม่ได้แล้วแบบอย่าลองแกล้งโพสต์ดูแล้วบอกอย่าทำให้ แฟนๆจำเอาไว้นะ like you ทุกคนนะฮงชิพูดแล้วนะ ครับผมเมื่อกี้ที่พี่บอกพอเราเข้าสู่โหมดเกมกันเมื่อกี้เราเมนชั่นถึงเพื่อนๆในวง ครับผมสุดที่รัก สุดที่รักทั้ง4คนครับที่น่าเสียดายที่มาวันนี้ไม่ได้ แต่ เพราะว่าเป็นโซโล่ของเรา ครับผม วันนี้เนี่ยพี่มีอีกหนึ่งโจทย์มาให้เราลองทำดูถ้าสมมติว่าฮงเนี่ยจะร้องเพลงถูกสเปคในแบบเวอร์ชั่นของอีก4คนมันจะเป็นยังไงพี่อยากลองเดาไหมว่าผมทำของใครอะไรเงี้ยเดาปะลองทาย จะน่าจะดีนะผม ลองทาย ข ปะ ออนุญาตนะเดี๋ยวให้ฮงเนี่ย ลองทำดูแล้วเดี๋ยวผมจะลองทายดูว่าถูกต้องหรือเปล่าคนแรกถูกสเปค let's go มีถูกสเปคมีขึ้นไฮโน้ตด้วยร้องอะไรต่อปะ
หน้าผมองค์เอลทิงโก โอเค Took spec Let's go เดินผ่านใครเห็นก็ร้องโหถ้าสมมุติว่ามีการขึ้นแบบว่า head tone แล้วก็มีการแบบว่า improvise ad lib อย่างงี้พี่ว่าน่าจะเป็นตุ้ยเฮ้ยถูกโอ้โหถูกเอาอันนี้ดีกว่าพี่เดาถูกคนต่อไปมาเลยคนต่อไปTook spec Let's go หน้าผมองค์เอลทิงโก Took spec Let's go เดินผ่านใครเห็นก็ร้องโหอันนี้พี่ว่าไม่ยากมันจริตอะไรประมาณนี้เนี่ยพี่ว่าต้องเลโก้ ถูกต้องผมทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ครับผม คนต่อไปจัดมาOh my god Took spec Shadow หน้าผมองค์เอลทิงโก Took spec Let's go เดินผ่านใครเห็นก็ร้องอีโว้ด้วยนะ ถ้าแบบเป็นแบบว่าแบบเสียงแบบแข็งแรงแบบนี้ครับผมแบบว่ามีการแบบว่าแผดวิลเลียมครับผมเฮ้ยถูกต้องโอ้เหลือคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแต่เป็นคนที่ผมนึกไม่ออกเลยว่าเขาทำยังไงถูกสเปค Let's go หน้าผมวงเร็วทิ้ง go ถูกสเปคLet's go รังผมร้องเลยว่าเดินผ่านใครเห็นร้อง Let's go ซึ่งแน่นอนว่านี่คือนัดถูกต้องพอพูดถึงสมาชิกทั้ง4นี่ตลกดีเป็นคนที่แบบว่าพยายามที่จะเค้นออกมาจนพี่ก็สามารถเดาได้และเชื่อว่าแฟนๆ like you ทุกคนก็รู้แหละว่าแต่ละคนมีสไตล์เป็นยังไงครับผมใช่มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วพี่อยากรู้ว่าถ้าเราใช้คำว่าถูกสเปคมานิยามแต่ละคนอย่างเลโก้อย่างเงี้ยถูกสเปคเรายังไงบ้างเรียกว่าเป็นคนที่ตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้ามาในโปรเจกต์อัลฟาแล้วเห็นแบบน้องคนนี้คือแบบเต้นเก่งมากคือแบบตอนนั้นเป็นแบบคือเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นคลาสเต้นครั้งแรกที่ผมเข้าโปรเจกต์อัลฟาอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้ my god เด็กคนนี้มันแบบใช่เลยเก่งมากๆแล้วแบบเป็นชายออกมาบ้างเวลาตอนคลาสเต้นตอนนั้นคือเลโก้จะดูเก่งมากแต่ผมจะดูง่อยมากแล้วครูจะมาบอกว่าเอ้ยโอ้โหคงทำไมเต้นไม่ได้เลยแต่พอไปเต้นจริงผมเต้นได้แล้วเขาก็จะแบบโอ้โหคงคนที่พัฒนาเร็วมากแต่ผมแค่แบบเครื่องผมติดช้าคือตอนนั้นในห้องซ้อมมันยังไม่ได้สมองมันยังไม่ได้ประมวลใช่ตอนนั้นไม่อยู่ประมาณแบบ20-30 คนผมแบบเก่งมากแล้วผมเครื่องมันติดช้าก็เลยแบบผมเลยดูมีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดแต่จริงๆผมแค่แบบเม็ดจริงๆมันเป็นแผนการของเราถูกต้องที่ทำให้ดูว่าเรามีพัฒนาการใช่ผมแค่ทำทรงแบบผมไม่เข้าใจท่านี้ทำยังไงครับครูแต่นั่นแหละได้อยู่ใช่แล้วถ้าวิลเลียมถูกสเปคเราไงโอ้โหตั้งแต่วันแรกที่เจอวิลเลียมคือแบบว่าเป็นเด็กที่แบบหล่อมากแล้วพอได้ยินมาแบบว่าได้มายินมันร้องเพลงอีกทีเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันร้องได้เสียงมันขี้โกงมากแบบว่าแบบแค่ร้องออกมาก็คนก็อ้าปากแล้วอ้าปากค้างแบบโหว้าวอะไรเงี้ยแล้วซึ่งก็แอดมายน้องมาตั้งแต่แบบโปรเจกต์อัลฟาแล้วอะไรอย่างงี้แล้วอย่างตุ้ยเหรอเอาด้านดีหรือด้านไม่ดีฮะเอาด้านดีละกันด้านดี เรียกว่าเป็นมูดเซตเตอร์แล้วกันใช่แบบว่าเวลามันดีตรงที่บางทีผมอาจจะไม่ได้ 100% อาจจะต้องไปดูดพลังไอ้ตุ้ยมานิดนึงเพื่อให้ตัวเองแบบเต็ม100อะไรอย่างงี้แต่ก็แบบว่าเวลาแบบว่าอะไรแบบว่าอะไรมันคุมเครือแบบตุ้ยมันทำให้มันสดใสขึ้นอะไรอย่างงี้ส่วนด้านไม่ดีเราละไว้ในฐานที่เข้าใจในฐานที่สนิทกันพอตุ้ยไม่เป็นไร และนัดถูกสเปคยังไงเรียกว่าเป็นคนที่เอาจริงเป็นคนที่มันค่อนข้างแบบรู้มุมหน้าตัวเองแล้วกันถึงแม้จะโดนล้อเยอะแต่ว่าผมว่าแบบเด็กๆรู้น้องๆรู้ว่ามันแบบว่ามันค่อนข้างรู้มุมตัวเองรู้หน้าที่ตัวเองแล้วก็แบบทำหน้าที่ตัวเองได้ดีในแบบพาร์ทของแบบการเป็นแบบหน้าตาของวงอะไรอย่างนี้หรือการเป็นแบบพี่ใหญ่ที่ดูแลน้องๆอะไรเงี้ยวันนี้เป็นวันเกิดของนัดด้วยถูกต้องไหมครับใช่ครับใช่เราอวยพรนัดกันหน่อยไหมพี่อยากอวยพรพ่อผมไหมหรือว่าน้อง1 2 3 Happy Birthday ครับนะขอให้มีความสุขมากเรา Happy Birthday เลยก็ครับผมก็เนื่องในโอกาส23 ปีนะครับวันดีของธนดลเจษฎาก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆในปีนี้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้
เพื่อนสมปรารถนามีเป้าหมายอะไรก็ขอให้พุ่งชน แล้วก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นในชีวิตแล้วกันครับใช่มีพวกผม4 คนคอยอยู่ข้างหลังเสมอlike you นะฮะ like Cam นะฮะอ่ะ ครับผมฮงเนี่ยประเดิมเปิดโซโล่คนแรกละอยากรู้อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการถามที่ดูล่วงเกินไปหรือเปล่านะ แต่สปอยพี่ได้ไหมครับผมว่าใครจะเป็นคนต่อไปแล้วมีแผนการยังไงกันบ้างสำหรับโซโล่พี่ว่าใครพี่ว่าใครให้เดาพี่ว่าใครถ้าสมมติว่าเปิดมากวนขนาดนี้แล้วพี่ไม่แน่ใจว่ามูดเนี่ยคือมันอาจจะมีเวที่แบบว่าตัดมูดก่อนเพื่อที่จะแบบว่าทำให้แบบมูดมันดูแบบไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอาจจะตัดมูดถ้าจะตัดมูดจริงๆอาจจะเป็นวิลเลียมถ้าในความคิดพี่แต่ว่าถ้าจะแบบว่าเฮ้ยเอาให้มูดมันแบบมันดูมีความไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเป็นตุ้ยหรือเปล่าอันนี้คือแบบเป็นการแบบเป็นโปรดิวเซอร์เลยพี่เป็นโปรดิวเซอร์วงไลแคนผมเป็นโปรดิวเซอร์วงไลแคนพี่อยู่ GMMTV อยู่มา10 ปีแล้วทำเพลงให้ไลแคนทุกเพลงโอเคผมปล่อยไปแล้วคนที่พี่จะโทรหาคนต่อไปเรียงคนเลย2 3 4 5พี่จะโทรหาใครพี่จะโทรหาตุ้ยเพราะว่าคงเพิ่งบอกไปว่าตอนแรกมันจะเป็นตุ้ยแล้วตุ้ยเพิ่งโดนบอกว่าออกไปก่อนโอเคพี่อาจจะบอกว่าเอ้ยตุ้ยได้หรือยังคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วพี่อะไรอย่างเงี้ยคนที่3คนที่3เป็นเลโก้ไหมน่าสนใจเราแบบขั้นกลางด้วยความแซ่บขั้นกลางด้วยความแซ่บเสร็จปุ๊บตัวคนที่4เนี่ยเราอาจจะแบบมาในส่วนของการเป็นแบบเมนคอร์สเป็นเมนคอร์สอาจจะเป็นแบบฟิลแบบมาเรื่องพลังเสียงกันบ้างอาจจะได้เห็นเพอร์ฟอร์แมนซ์เห็นแรปอะไรกันไปแล้วมาพลังเสียงบ้างมาเป็นแบบวิลเลียมแล้วปิดด้วยนัดโอ้ยน่าสนใจเดี๋ยวผมไปเสนอบอร์ดเลยนะเดี๋ยวผมลองไปเสนอบอร์ดดูพี่รู้แหละว่าพี่อาจจะไม่ได้ความจริงอะไรจากตรงนี้เลยพี่ไม่ได้อะไรตรงนี้หรอกแต่ว่าพี่ก็อยากจะถามเผื่อจะมีการหลุดสปอยไม่ว่าจะจากทีมงานหรือว่าจากผมกลายเป็นว่าถ้าวันนั้นผมไม่น่าพูดไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบนั้นครับผมอาจจะต้องแถลงข่าววันนั้นผมไม่น่าพูดไปเลยครับทุกคนขอโทษอะไรอย่างงี้อันนี้คือเราแบบเดินสายมาทั้งวันเนาะใช่ไหมใช่มันเริ่มหลุดแล้วมั้งไหมไม่นะครับผมรู้สึกว่าก็ยัง enjoy อยู่สนุกดีใช่ครับงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าพี่เนี่ยคือใจพี่ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยากรู้มากว่าโซโล่คนต่อไปมันจะเป็นใครครับผมอยากให้แบบว่าใช้วิธีการนี้แล้วกันขอ3 คำสำหรับโซโล่ถัดไปของคนถัดไปทีมงานนี่คิกคักกันใหญ่ใช่ไงเขารู้ไงว่าเขารู้อยู่ว่าผมก็จะตอบอะไรแล้วถ้าผมพูดไม่ดีเขาจะตอบบอสเขายังไงโอเคเดี๋ยวให้แฟนๆไปไขรหัสกันเองรวมถึงผมด้วยโอ้โนโหพูดไม่ว่าคำนี้พูดไม่ได้มันดูง่ายเกินมันดูง่ายเกินซะด้วยตายแล้วผมเอาตัวเองมาอยู่จุดนี้ได้ไงผมกำลังเหมือนกำลังจะกระโดดออกจากเรือที่แบบเดินไม้กระดานพี่เคยดูไหมการ์ตูนแบบเดินไม้กระดานโดดประมาณนั้นอะไรโอ้3 คำเหรอ3 คำโอ้ my god ทุก3 คำมันบ่งบอกความเป็นตัวมันเยอะมากนี่ไงมีการบ่งบอกความเป็นตัวมันมากด้วยใช่ผมว่ารอติดตามหรือมันเป็นคำนี้หรือเปล่า smote ตอนแรกก็อาจจะเป็นถูกสเปค smote ไม่ได้นะแต่ไม่รู้สโมเตก็วิลเลียมกับตุ้ยก็พูดเยอะแต่ตัวนี้ก็เริ่มลามไปหลายคนแล้วอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อาจจะรับคนเพิ่มก็ได้ไว้แค่แล้วเชื่อไหมว่าพี่รู้จักคำว่าสโมเตมจากไหนมาจากน้องอีกวงหนึ่งน้องเฟลิสจริงเหรอครับใครฮะตอนนั้นพี่สัมภาษณ์เฟลิสขอเดาแซง
ไม่เคยผิดหวังจริงๆต้อง เพ แซง ราะวันนั้นพี่ถามน้องๆเฟลิสว่าได้เรียนรู้อะไรมาจากพี่ๆไหลแคนบ้างกูอยากฟังเลยอะ น้องตอบว่าได้เรียนรู้จากสโมเต โอเค วันนั้นผมหัวใส่เลยว่าสโมเตคืออะไรไม่เคย แล้ววันนี้มันก็วนกลับมาอีกครั้งหนึง ครับผมใช่จริงมันเป็นคำไม่มีความหมายครับเวลากันตายสโมเตเยอะคนก็จะขำเองแบบพูดอะไรก็ไม่รู้แปลกคนเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ใช่ เอาเป็นว่า เขาใบ้มาแล้วครับว่ารอติดตามแฟนๆก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะว่าซิงเกิลโซโล่ถัดไปในอัลบั้ม Reflection ของไลแคนเนี่ยอัลบั้มที่ 2 จะเป็นโซโล่ของใครนะฮะ แต่ผมได้ฟังเดโมเขาแล้ว คุณได้ฟังเดโมเขาแล้วด้วย ดีมากเพลงดีมาก ดีด้วย ใช่ กี่ BPM โอ้ยนี่นับ BPM ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะทุกคนจังหวะประมาณนี้นะ1 2 3 4ไปเดากันเองนะนี่คือประบีดประมาณนี้มันเป็นอะไรที่สนุกดีนะวันนี้ได้มาเปิดความรู้จักทำการรู้จักกับฮงในมุมมองของการเป็นฮงชิเป็นโซโล่เดี่ยวเป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกในอัลบั้มนี้ด้วยจากคนคนหนึ่งที่วันนั้นเนี่ยจำได้ผมไปดูพวกคุณแล้วพวกคุณเนี่ยโดนแซวเรื่องช้อนทองชิมไอติมครับผมจากวันนั้นเนี่ยที่อยากเป็นนักชิมไอติมจนถึงวันนี้เนี่ยได้มาเป็นแรปเปอร์มันรู้สึกยังไงบ้างการเดินทางตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากการเป็นนักชิมไอติมแล้วก็อาจจะไม่มั่นใจในตัวเองมาประมาณนึงจนได้เข้าคลาสแลบในโปรเจกต์อัลฟาใดๆก็ตามแต่จนวันนี้เนี่ยเรียกได้เต็มปากนะว่าเขาเป็นแรปเปอร์เต็มตัวแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างฮงเชื่อครับ ก็เอาจริงก็เป็นการเดินทางที่เรียกว่าทุลักทุเลมากพอสมควรแต่ก็สนุกมากเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันในความลำบากมันแบบว่ามันมีความสนุกและความแบบสะใจอยู่ในนั้นเล็กน้อยที่แบบบางทีเราทำแต่ละมายสโตนได้อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยฮะก็ดีใจมากๆดีใจที่มาทางนี้แล้วก็ชอบทางนี้แล้วก็แบบว่าได้ทำการบ้านและแบบได้ลองแบบแกะได้เรียนได้อะไรได้เรียนกับไอดอลที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยหรือแบบว่าได้มีโอกาสก็จะพาตัวเองไปฟังแบบพี่ๆที่เราชอบในแบบเวลาเขาเล่นสดอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆครับก็เรียกว่าเป็นเรียกจริงก็ไม่ใช่อะไรที่แบบใหญ่โตมากผมคิดว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญละกันในการที่แบบว่าให้ทุกคนเห็น personality หรือเห็นแบบว่าเห็นคาแรคเตอร์ของผมมาชัดขึ้นเพราะว่าปกติน่าจะเห็นแบบว่าคาแรคเตอร์ในฟังก์ชันของวงปกติบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ออกมามันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงแล้วกันนะฮะแต่ว่าแบบก็คงสลับกันเดี่ยววงอะไรเงี้ยทุกคนไม่ใช่แค่ผมแล้วกันเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นแบบคาแรคเตอร์ของแต่ละคนชัดขึ้นไม่ว่าคือผมว่าเขาเห็นชัดอยู่แล้วแหละเวลาเราไปแบบวาไรตี้อะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นมิวสิกจริงๆแล้วแบบเราจะเลือกไปทางไหนอะไรเงี้ยครับก็สนุกมากดีใจมากที่แบบว่าได้มาอยู่ตรงนี้ครับในเมื่อฮงเนี่ยได้เห็นมายสโตนของตัวเองได้เห็นการเดินทางของตัวเองเนาะว่าเราเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างเราเติบโตมายังไงบ้างพี่อยากให้ฮงเนี่ยลองชื่นชมตัวเองดีไหมจริงเหรอลองชื่นชมตัวเองหน่อยว่าแบบเฮ้ยเราแบบเก่งมากหรือว่าจะแบบเก็บกับกล้องอะไรก็ได้นะแต่ว่าลองดีกว่าลองชื่นชมตัวเองหน่อยดีป่ะสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากชมตัวเองเลยคือการที่แบบว่าคอยแบบว่าอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นทุกวันอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเก่งขึ้นน้อยหรือเก่งขึ้นมากอะไรพยายามทีบตัวเองไม่ว่าจะลงไปดิ้นในไฟแบบบ่อยแค่ไหนก็ตามเพราะว่าบางทีดิ้นแบบเราลงมาใน territory ที่เราไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ดิ้นจนรอดจากไฟออกมาได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเก่งมากที่แบบว่ายังซื่อสัตย์กับสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็พยายามลุกขึ้นทำมันทุกวันให้มันออกมาเป็นจริงเป็นจังเป็นชิ้นเป็นงานไม่ได้แค่มันอยู่ในหัวในจินตนาการแล้วรู้สึกว่าโอเคในหัวเราเก่งมากแต่ในชีวิตจริงเราไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยใช่ฮะก็เก่งมากสุดยอดคำพูดคำจาคุณนี่มันแบบแรปเปอร์มากๆเลยจริงๆแล้วครับเราครั้งหน้าเพลงเศร้าช่วงนี้เพลงเศร้าแรปแมสมากเพลงเศร้าแต่ว่าแรปใช่ไม่แน่นะรอติดตามนะฮงถ้ามีจริงๆนี่พี่จะเป็นอีกหนึ่งคนที่อาจจะดาวน์โหลดมาฟังในสตรีมมิ่ง
แน่นอน ขอบคุณครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ทำเพิ่มอีกอะไรอย่างนี้ แน่นอนเชื่อว่าหลายๆคนต้องรอโซโล่ถัดไปของทุกๆคนแหละเนาะที่ขาดไม่ได้อยากให้ฮงเนี่ยพูดถึงเหล่า like you นี่แหละแฟนๆทุกคนเลยเนี่ยที่โอ้โหมารอกันเหนียวแน่นมากๆเลยรวมถึงคนที่อยู่ทางหน้าจอด้วยอาจจะมาไม่ได้ฮงพูดอะไรถึงพวกเขาหน่อยดีกว่า ก็ขอบคุณมากครับที่มาหากันวันนี้ตั้งแต่แบบอาจจะดูตั้งแต่เช้าหรือแบบค่อยๆตามกันมาเรื่อยๆอะไรจนมาถึงที่นี่เนาะที่สุดท้ายก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่าแบบในอินเทอร์เน็ตก็ตามขอบคุณมากๆที่ให้ความสนใจผมไม่ว่าแบบคุณจะชอบผมจากอะไรก็ตามผมยินดีมากๆที่จะเป็นความสุขเล็กๆหนึ่งให้คุณแล้วกันในแบบว่าในชีวิตประจำวันของคุณอะไรไม่รู้ว่ามันทำให้พี่ๆน้องๆทุกคนแบบว่ามีความสุขมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ยินดีมากๆที่เป็นความทรงจำหนึ่งในชีวิตละกันเพราะผมรู้สึกว่าการติดตามศิลปินคนหนึ่งเราไม่ได้ติดตามตลอดชีวิตขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ยังมีชีวิตของตัวเองที่แบบว่าเราต้องทำเรามีเป้าหมายในชีวิตที่เราอยากทำมีงานมีครอบครัวที่เราต้องดูแลแต่แค่แบบอันนี้อาจจะเป็นพาร์ทหนึ่งในการเป็นคอมฟอร์ตโซนของเราแบบในช่วงชีวิตหนึ่งเลยก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบว่าเห็นผมเป็นคอมฟอร์ตโซนแล้วกันแล้วก็ให้กำลังใจผมในการลุกลี้ลุกลน พัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแบบว่าในชีวิตประจำวันของทุกคนขอบคุณมากๆครับ สุดยอดและนี่คือฮงชีนะฮะฮงสุดท้ายเนี่ยฝากผลงานหน่อยดีกว่า ครับผม ครับ ผม เพลงนี้ ทุกคนนะที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฮะ ครับ ตึง ฮงชีนะครับก็ฮงชีจากวงไลแคนนะครับก็ฝากเพลง To Spec Let's Go ไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน streaming platform หรือว่าใน YouTube ที่เป็น MV นะครับก็สามารถเข้าไปดูเวลาฟังได้นะครับหรือว่าขอมาที่ Flex ครับ 104.5 ได้นะครับ ตามนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นใครอยากฟังเพลงถูก Spec Let's Go นะครับของฮงชิหรือว่าเพลงอื่นๆของไลแคนก็ตามเนี่ยก็สามารถขอเข้ามาได้เนาะที่คลื่นของเราอย่างที่น้องฮงได้บอกไปเลย Flex 104.5 นะครับหรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันของเราก็ได้นะ Flex Connect เนาะฮงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่รู้สึกว่าพี่ได้พลังงานบวกบางอย่างจากฮงรู้สึกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีทัศนคติแล้วก็แพชชั่นที่น่าสนใจมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งคนครับที่อยากให้ชาว Flex ทุกคนได้รู้จักนะครับวันนี้เนี่ยสนุกสนานแล้วก็ขอขอบคุณฮงมากๆขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Flex Connect นะครับส่วน Flex Talk ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นใครนะก็ทุกคนรอติดตามกันได้เลยเนาะทางออนไลน์ของเรานะไม่ว่าจะเป็น Flex Connect เนาะหรือว่าแอปพลิเคชัน Flex Connect หรือว่า Flex 104.5 เนาะวันนี้ขอบคุณฮงแล้วก็ Like You ขอบคุณแฟนๆ Like แคนทุกคนนะครับขอบคุณชาว Flex ทุกคนด้วยวันนี้ลาแล้วจ้าขอบคุณครับ Flex Talk โดย Air Carrier Copper Ion กับโปรโมชั่นร้อนนี้ฟรี 4,000 คุ้มครบจบที่ Carrier Copper Ion ใหม่มาม่าโอเคต้มยำกุ้งน้ำข้นรสนี้ที่อิงรอเบอร์ดี้ยิ่งดื่มยิ่งชอบก็จัดเลยใหม่ Head and Shoulders Super Cool ขจัดรังแคสูงถึง 100% เย็นขึ้น 2 เท่า